ไม่จ่ายค่าปรับต่อทะเบียนรถไม่ได้ สวัสดีครับผมวันนี้เราก็มาเจอกันอีกหนึ่งครั้งนะครับวันนี้นะครับเพื่อนๆเราก็จะมาอยู่กันอีกแล้วเกี่ยวกับพรบจราจรทางบกกันอีกแล้วนะครับเราก็เพิ่งลงคลิปกันไปในส่วนของการใช้ใบขับขี่โดยใช้ภาพถ่ายหรือแอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือเนี่ยแต่วันนี้ก็มีอีกหนึ่งกฎหมายนะครับเมื่อวันที่29พฤษภาคมเนี่ยนะครับก็มีการในสื่อออนไลน์ก็จะมีอยู่ว่าขนส่งนะครับเตรียมเชื่อมข้อมูลตำรวจไม่จ่ายค่าปรับต่อภาษีรถไม่ได้ฮะทำไงอ่ะปีนี้มา6 ใบแล้วปีที่แล้วอีกแล้วที่ค้างเก่าอีกแล้วต่อจากนี้ทำยังไงแล้วต่อทะเบียนไม่ได้โอ้มาฟังกันพร้อมๆกันไปเลยนะครับเพื่อนๆโดยนะครับขนส่งทางบกนะครับเขาเปิดเผยว่าตอนนี้นะครับเขาได้ให้ความร่วมมือกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเพื่อพัฒนาระบบการเชื่อมโยงข้อมูลทางอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ของเขานะครับระหว่างสำนักงานตำรวจแห่งชาติกับสำนักงานขนส่งเนี่ยว่าถ้าเกิดมีรายใดที่ไม่ชำระค่าปรับเนี่ยก็จะต่อภาษีไม่ได้เพื่อเน้นให้ประชาชนนะครับเคารพกฎจราจรให้มีระเบียบวินัยไม่ต้องการให้มีการฝ่าฝืนกฎหมายทั้งนี้นะครับระบบดังกล่าวจะไม่ส่งผลกระทบต่อประชาชนผู้ใช้รถทั่วไปสามารถดำเนินการชำระภาษีได้ตามปกติโดยมีการแบ่งลักษณะดังนี้คือกรณีที่ผู้ขับขี่หรือเจ้าของรถที่มิได้กระทำความผิดและไม่มีใบสั่งตามกฎหมายจราจรนะครับยังคงสามารถชำระภาษีได้ตามปกตินะครับแต่ในส่วนกรณีที่มีใบสั่งแต่ยังไม่ได้ชำระค่าปรับนะครับเมื่อถึงคราวชำระภาษีประจำปีมีความประสงค์จะชำระค่าปรับในคราวเดียวกันไปด้วยเลยก็ได้ทำให้มีผลเช่นเดียวกับการชำระค่าปรับกับพนักงานสอบสวนผู้ขับขี่หรือเจ้าของรถจึงได้รับเครื่องหมายแสดงการเสียภาษีประจำปีหรือว่าที่เขาเรียกว่าป้ายวงกลมนั่นเองนะครับหากผู้ขับขี่หรือเจ้าของรถที่มีใบสั่งตามกฎหมายจราจรแต่ยังไม่พร้อมชำระค่าปรับในคราวเดียวกันขนส่งทางบกเขาก็จะคงอำนวยความสะดวกให้นะครับแต่จะได้รับหลักฐานการชำระภาษีชั่วคราวนะครับซึ่งจะมีอายุแค่30 วันนะครับนับแต่วันที่นายทะเบียนออกให้เท่านั้นหากชำระค่าปรับเรียบร้อยแล้วให้นำหลักฐานใบเสร็จการชำระค่าปรับนะครับมาแสดงเพื่อรับภาษีตัวจริงกลับไปว้าวและทีนี้ปัญหามันอยู่ตรงไหนปัญหามันอยู่ตรงที่ใบสั่งเก่าๆของเราเนี่ยครับทำยังไงโดยหลักแล้วนะครับกฎหมายเขาไม่ให้มีผลย้อนหลังไม่ให้มีผลย้อนหลังยังไงก็คือเช่นว่าเกิดตอนแรกกัญชานะครับมันถูกกฎหมายอยู่แล้วอยู่ๆเขามีประกาศว่ามีความผิดก่อนหน้านี้ใครที่เสพกัญชาอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะไม่มีความผิดแต่หลังจากวันที่กฎหมายประกาศว่ามีความผิดเนี่ยใครที่ไปเสพกัญชาอีกก็จะมีความผิดเช่นเดียวกันเมื่อก่อนไม่มีกฎหมายเมาแล้วขับแต่อยู่ๆรัฐบาลหรือว่าฝ่ายที่เขาออกกฎหมายเนี่ยมาประกาศว่าการเมาแล้วขับเป็นความผิดก่อนหน้านี้ถ้าเกิดใครเมาแล้วขับแล้วไปชนคนอย่างนี้ก็รับผิดแค่ฐานประมาทชนคนแต่จะไม่ต้องรับผิดฐานเมาแล้วขับแล้วไปชนคนพอจะเข้าใจกันนะครับและทีนี้ปัญหาอีกหนึ่งอย่างเลยก็คือปัญหาก็คือเจ้าของรถเนี่ยยกตัวอย่างง่ายๆเลยผมขับรถแต่รถเป็นชื่อพ่อรถเป็นชื่อพ่อเวลาพ่อไปต่อทะเบียนเนี่ยครับพ่อไม่ใช่คนที่เอารถไปกระทำความผิดพ่อไม่ได้เอารถไปขับรถเร็วพ่อไม่ได้เอารถไปขับรถฝ่าไฟแดงแต่ทำไมพ่อถึงต้องมาชำระค่าปรับเพราะว่ากฎหมายอาญาเขาบอกว่าให้มุ่งลงโทษกับตัวผู้ที่กระทำความผิดตัวผู้ที่กระทำความผิดก็คือตัวผมเอารถไปฝ่าไฟแดงผมเอารถไปขับเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดแต่คุณกลับไปปรับอีกคนหนึ่งซึ่งผมเห็นว่ามันขัดกับหลักรัฐธรรมนูญเลยพูดให้คิดนะครับแต่ส่วนกฎหมายจะมีผลบังคับใช้ได้แค่ไหนยังไงเราก็ต้องรอดูกันซึ่งเขาบอกไว้ว่าจะมาตรการดังกล่าวนะครับจะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่1 ตุลาคม 2562 ซึ่งผมว่ามันเป็นปัญหาแน่นอนต้องหาใครสักคนที่ไปร้องศาลปกครองหรือว่าร้องศาลรัฐธรรมนูญให้เขาวินิจฉัยนะครับถ้าเกิดตรงนี้ใช้ได้จริงๆเนี่ยซึ่งผมเห็นด้วยไหมถามว่าเห็นด้วยไหมผมก็เห็นด้วยนะเพราะว่าถ้าเกิดเราโดนค่าปรับทำผิดกฎหมายเนี่ยเราก็ต้องไปชำระแต่ด้วยเหตุผล2 ประการหลักๆหนึ่งก็คือไอ้ที่โดนมาย้อนหลังเนี่ยคุณไม่สามารถไปบังคับใช้กับเขาได้กับอย่างที่2ก็คือผมทำความผิดแต่พ่อต้องไปชำระค่าปรับอย่างนี้ผมไม่เห็นด้วยเพราะว่ากฎหมายอาญาเขามุ่งที่จะเอาตัวผู้ที่กระทำความผิดเป็นหลักฝากให้เพื่อนๆคิดกันไว้นะครับถ้าเกิดใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับกฎหมายนี้นะครับรบกวนคอมเมนต์กันเอาไว้ด้วยเพื่อแลกเปลี่ยนความเห็นกันเผื่อว่ามี
ผู้ที่เกี่ยวข้องเจ้าหน้าที่ของรัฐเขามาเห็นนะครับเขาจะได้หยิบยกของเราเนี่ยไปวิเคราะห์ข้อมูลกันดูยังไงก็ฝากกดติดตามกันเอาไว้ด้วยนะครับกดปุ่มกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยจะได้ไม่ต้องพลาดคลิปใหม่ๆกันสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม